สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะดิฉันพิจารณาสามนติจากกรมปศุสัตว์ค่ะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังนะคะทุกวันพุธ6 นาฬิกาถึง6 นาฬิกา 25 นาทีทางวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386ค่ะแล้วก็เจอการทางวิทยุเพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น AM 621ค่ะทุกวันพุธ6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกาใครสะดวกฟังก็รับฟังกันช่วงนี้ค่ะถ้าช่วงนี้ไม่สะดวกก็มารับฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะรายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนาค่ะทางFacebook ของรายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนาก็ได้เช่นกันค่ะก็รายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนารายการปศุสัตว์พัฒนาเราเจอกันแน่นอนค่ะเราก็จะเจอกันนะได้ตลอดเวลานะตอนนี้เทคโนโลยีก็ช่วยเหลือเราให้ได้พบปะเจอกันได้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะนะเราจะได้เจอกันทั่วๆกันเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้นี่เตือนแน่ๆเลยอากาศเย็นลงบางพื้นที่แล้วเย็นลงนิดหน่อยนะคะก็แต่ได้สัมผัสได้ว่ามีลมเย็นๆมามีหมอกบางพื้นที่ค่ะมีฝนตกบางพื้นที่แดดร้อนมากๆก็บางพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นใครอยู่พื้นที่ไหนค่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเตรียมความพร้อมให้ดีเลยทีเดียวค่ะนะที่สำคัญฟังแถลงการเขาเรียกอะไรนะแถลงข่าวแถลงการหรือหนังสือออกมาของคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเพราะช่วงไหนที่จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงเขาก็จะออกมาบอกแต่ถ้าจะมีอะไรนะมีอะไรที่มันแรงๆเช่นฝนพายุฝนหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะออกเป็นแถลงการแถลงข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นประกาศอะไรอย่างนี้ค่ะรับฟังให้ดีเลยทีเดียวจะได้เตรียมความพร้อมได้ถูกว่าเราควรจะทำยังไงกับชีวิตประจำวันของเรานะใครที่เลี้ยงสัตว์เพาะปลูกก็ต้องดูอย่างเช่นตากข้าวไว้ถ้าฝนจะตกเราก็ต้องรีบเก็บใช่ไหมใครทำงานออฟฟิศก็ต้องฟังเหมือนกันค่ะวันนี้ฝนจะตกก็ได้เอาร่มมาวันนี้แดดจะออกเอาหมวกมาอะไรอย่างนี้นะน้ำท่วมถึงเท้าบูทเลยทีเดียวอย่างนี้ได้ไหมคะนะในหลายพื้นที่ต้องเป็นอย่างนั้นกันเลยทีเดียวค่ะก็เตือนกันไว้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะหมวกนี่พัดลมนี่ติดไว้ได้ดีค่ะอากาศที่พอเย็นเสื้อที่อุ่นๆผ้าพันคอนะทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ได้ไม่เจ็บป่วยนะดิฉันก็เตือนไปเรื่อยเลยดิฉันก็ไอขบแขกตลอดเลยเหมือนกันนะคะไม่รู้จะทำยังไงแล้วที่บ้านเย็นด้วยนะที่บ้านเช้าขึ้นมามีหมอกอากาศเย็นค่ะนะเช้าบางวันสระผมต้องหาน้ำอุ่นๆสระเลยทีเดียวค่ะก็ไอน้ำมูกไหลนะเป็นภูมิแพ้ภูมิอะไรกันไปนี้ค่ะส่วนสัตว์เลี้ยงของท่านต้องให้ภูมิคุ้มกันเขาด้วยนะเขาน้ำมูกไหลมีอาการผิดปกติอะไรต่างๆดูแลเขาค่ะนะให้วัคซีนให้ยาเตรียมยาไว้มีเวชภัณฑ์มีแร่ธาตุต่างๆยาฆ่าเชื้อต้องเตรียมไว้ค่ะเข้าฟาร์มอะไรอย่างนี้ต้องจุ่มเท้านะวันก่อนฉันไปบุรีรัมย์มีฟาร์มหนึ่งที่เขาเห็นเราไปนะเขาก็ไม่ได้มีให้เราจุ่มเท้าแต่บังเอิญท่านรองทักก็เลยได้มีที่จุ่มเท้าคือเขาเห็นเราไปนะไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะก็นะบางทีดิฉันเข้าไปก็ต้องดูแลรู้ตัวเองไม่ใช่ดูแลต้องรู้ตัวเองต้องเอาแมสปิดจมูกเพราะเป็นหวัดกลัวไปติดในไปไอใส่แพะใส่แกะเข้าไปแย่เลยทีเดียวค่ะนะก็เตรียมกันไปนะอย่าฆ่าเชื้อก็อย่าลืมจุ่มเท้าฉีดพ่นอะไรกันไปสัตว์ฝูงใหม่นี่อย่านำเข้ามาเลยทีเดียวต้องกักไว้ก่อนนะคะอันนี้เตือนกันนะหลายท่านก็ยังเพ้อไผลลืมกันได้นะแล้วที่มันเล่าถึงภูมิปัญญาชาวบ้านที่บ้านนาโพบุรีรัมย์โอ้ชอบมากที่เขา
ยังติดใจอยู่เลยเกลือแร่ที่เอาเกลือใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่นะชอบจริงๆติดใจจำเลยทีเดียวใครเอาไปใช้บ้างแล้วหรือยังคะแล้วถ้าใครเอาไปใช้แล้วได้ผลยังไงก็แชทเฟซแชทมาคุยกันบ้างนะแล้วก็จะเขียนจดหมายโทรศัพท์อะไรก็ได้ค่ะตามแต่สะดวกตอนนี้เขาคงไม่ค่อยเขียนจดหมายกันแล้วเนาะแต่ก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกค่ะเฟซมาคุยกันก็ได้นะคุยกันเข้ามาในเม้นมาในรายการนี้แหละนะก็ว่ากันไปค่ะแล้วก็อย่าลืมดูแลเขาใกล้ชิดด้วยเขาจะซึมจะไอจามอะไรเงี้ยเราจะน้ำมูกไหลเราจะได้เห็นได้รู้นะถ่ายมูลออกมาถ่ายฉี่ออกมาเป็นสีอะไรเป็นยังไงนะคะเราก็รู้ดูกันไปค่ะนะจะได้ไม่ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยมันเสียหายสูญเสียแต่ถ้าเราเป็นน้อยๆรักษาได้ยังก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมก็ว่ากันไปค่ะทีนี้ที่ผ่านมาเลี้ยงหมูหลุมคนเยอะเลยทีเดียวค่ะนะชมชิมช็อปกันไปก็หมูย่างอร่อยมากเลยทีเดียวอีกงานนึงพอพูดถึงหมูย่างอร่อยติดใจของอร่อยงานกาชาดค่ะมีไปแล้วนะวันนี้ก็ยังมีอยู่จนถึงวันที่1 ธันวาคมค่ะที่สวนลุมพินีนะสวนลุมของเรานั่นเองเข้าไปค่ะกรมปศุสัตว์นะบูธกรมปศุสัตว์เป็นร้านสเต็กอยู่ในบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปรอคิวกันหน่อยนะถ้าท่านใดได้ที่นั่งเลยก็ดีใจด้วยทานอร่อยให้กันอร่อยไปเลยแต่ถ้าท่านใดที่ไปถึงปุ๊บโต๊ะเต็มจองคิวไว้นะคะใจเย็นๆนิดนึงค่ะนะก็ของดีนะก็ต้องรอนิดนึงจริงๆเราไม่ได้เล่นตัวนะแต่ที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่มันแคบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเยอะมากเลยนะอย่าเพิ่งโกรธเคืองกันนะก็ชิมฝีมือกรมปศุสัตว์กันนะคะก็เยอะแยะเลยมีหลายอย่างไส้กรอกสเต็กเนื้อสเต็กหมูสลัดไก่งวงอะไรเงี้ยบิงชูนมสดพุดดิ้งฮอกไกโดเยอะแยะไปหมดเลยมีดนตรีให้ฟังด้วยนักร้องก็ติมศักดิ์เด็กของเจ้าหน้าที่ในกรมทั้งนั้นเลยนะมีทุกระดับเลยนะคะก็นะคนส่งคอนเสิร์ตก็เจ้าหน้าที่ในกรมหมดเลยทุกอย่างก็เพื่อทำบุญให้กับชาตินั่นเองใครสะดวกไปเที่ยวกันเลยค่ะทีนี้เรื่องติดค้างอยู่ก็คือยาต้านจุลชีพที่พูดไว้ข่าวที่แล้วนะทีนี้อยากจะคุยเรื่องนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเอาไว้คุยยาวๆตอนท้ายแล้วกันวันนี้คุยเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ที่แรกว่าจะพูดเรื่องนี้อย่างเอาข้ามมาเราติดไว้เราคุยเรื่องนี้ก่อนค่ะช่วงเดือนธันวาคมนะอันนี้ก็จะธันวาคมแล้วใช่ไหมเดือนธันวาคมจนถึงเดือนมกราคมข้ามปีเลยนะธันวา61ถึงมกรา62ค่ะกรมปศุสัตว์กำหนดให้มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยค่ะแล้วก็โรคเฮโมรายิกเซปติกซิเมียนะที่เรียกว่าโรคปากเท้าเปื่อยโรคคอบวมนั่นเองเฮโมรายิกนะก็คือคอบวมนะ2โรคนี้ก็จะมีการรณรงค์ให้ฉีดนะคะพร้อมกับการทำลายเชื้อโรคในพื้นที่เสี่ยงก็ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือแพะแกะนะคือสัตว์ที่เป็นสัตว์เท้าสัตว์กีบนะเป็นกีบนั่นเองนะคะก็นำสัตว์ของท่านมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคด้วยเพื่อเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันโรคแล้วก็ลดความสูญเสียจากการระบาดนะติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอใกล้บ้านพร้อมกันทั่วประเทศข้ามปีนะธันวา61ถึงมกรา62ค่ะมกราคมนะการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยแล้วก็โรคเฮโมนะให้กับสัตว์โคกระบือแพะแกะสำคัญนะคะสำคัญมากเพราะว่าสัตว์ของท่านก็จะมีภูมิคุ้มกันนะป้องกันโรคได้ไม่ให้เกิดโรคนะแล้วก็ลดปริมาณเชื้อลดการเกิดโรค
ลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่เห็นไหมได้ไปหมดเลยนะคะเนื่องจากการระบาดของโรคอันเนี้ยแต่ละครั้งเนี่ยส่งผลกระทบให้เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะสูญเสียรายได้สูญเสียค่าใช้จ่ายต่างๆนะคือพอมันเป็นปุ๊บรายได้ก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกค่าใช้จ่ายพวกเอาไปรักษาสัตว์ของท่านเอาไปรักษาสัตว์ที่มันป่วยเนาะค่ายาค่าอะไรเงี้ยค่าเชื้อโอ้โหสารพัดไปหมดเลยนะยากินยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยต่างๆต้องไปฆ่าเชื้อในฟาร์มอีกด้วยนะก็นะทั้งเสียอะไรทั้งสูญเสียรายได้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ยังต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะคะดังนั้นกรมก็จะเน้นฉีดวัคซีนในโคนมโคเนื้อกระบือแพะและแกะนะคะแล้วก็พอฉีดเสร็จจะทำประวัติการฉีดวัคซีนด้วยนะแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปให้บริการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่เสี่ยงเหรอก็จะอย่างเช่นตลาดนัดค้าสัตว์โรงฆ่าสัตว์คอกกักสัตว์มันอะไรนะรถบรรทุกสัตว์สหกรณ์โคนมต่างๆศูนย์รับน้ำนมอย่างนี้เป็นต้นเยอะแยะเลยนะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับเกษตรกรเกี่ยวกับโรคปากเท้าเปื่อยจริงๆเป็นโรคที่สำคัญนะในพวกโคกระบือแพะแกะนี่แหละสัตว์เท้ากีบนะสัตว์ที่เป็นกีบเพราะว่ามันติดต่อได้เร็วมันแพร่กระจายเร็วมากนะมันอาจจะไม่ทำให้ถึงตายแต่โอ้โหมันก็เสียสุขภาพนะผลผลิตก็ลดลงใช่ไหมนะปากเท้าเปื่อยยังไม่ตายนะแต่มันอย่างที่บอกอะมันเสียสุขภาพทรุดโทรมสัตว์ก็พร้อมลงทรุดโทรมเร็วผลผลิตก็ลดลงน้ำนมก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะสูญเสียรายได้ก็ลดลงหรือแทบไม่ได้เลยแต่ต้องไปเพิ่มค่าใช้จ่ายถึงค่ายาค่าใช้จ่ายต่างๆอีกด้วยส่วนหนึ่งเฮโมไดยิกซิปติกซีเนียเป็นโรคระบาดรุนแรงในกระบือในควายนั่นเองทำให้กระบือป่วยตายอย่างเฉียบพลันนะฉันเคยไปดูที่ตอนครั้งก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วระบาดที่เชียงรายโอ้โหเร็วมากอันนั้นเกิดจากอย่างที่บอกว่าประมาทมากเลยไปซื้อมาเอามาเข้าฝูงแล้วยังไม่ได้กักสัตว์เลยแล้วที่สำคัญคือเตรียมฉีดแล้วเอาวัคซีนใส่ตู้เย็นไว้แล้วมีธุระจะฉีดและบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ฉีดไปธุระก่อนกลับมาไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ยบางทีเราอย่าผัดนะเข้าใจว่ามีธุระแต่บางทีน่ะถ้ามันต้องทำมันก็ต้องทำเนาะมันเร็วมากอ่ะบังเอิญวันนั้นนอกจากไม่ได้ทำแล้วยังไปเอาสัตว์ใหม่อ่ะที่เตือนกันทุกครั้งเลยฝูงใหม่เข้ามาซึ่งมันหลายปีแล้วแต่ก็ยังเป็นอุทาหรณ์ได้เอามาเล่าให้ฟังจำได้งั้นได้ไปด่วนเลยทีเดียวไปที่เชียงรายเนี่ยเรื่องนี้แหละนะแต่พี่หมอทางนู้นเขาก็ดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะควบคุมอะไรเรียบร้อยแหละทำตามมาตรการเรียบร้อยก็หยุดการระบาดได้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกถ้าเราทำซะมันก็ไม่เสียหายใช่ไหมไม่เสียของด้วยไม่สูญเสียด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันปุ๊บเลยตีทำได้ด้วยเห็นไหมโหแล้วที่เสียใจวัคซีนอยู่ในตู้เย็นที่บ้านแล้วด้วยโอ้โหเนี่ยมันเสียไปหมดเลยอ่ะอันนี้เราแค่เล่าให้ฟังนะจำได้แล้วก็ลืมเล่าให้ฟังทีนี้เราก็อยากขอความร่วมมือค่ะท่านเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะก็ดูแลสัตว์ของท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ป้องกันให้อะไรต่างๆเหล่านี้นะการยาฆ่าเชื้อต่างๆคนยานพาหนะคนนี่แหละตัวสำคัญเดินไปทุกที่เลยนะอย่าลืมฆ่าเชื้อจุ่มเท้าอะไรให้ดีกันแล้วกันถังนมถุงอาหารเนี่ยสารพัดนะจุกจิกนี่แหละค่ะแล้วถ้าท่านพบสัตว์แสดงอาการป่วยหรือตายผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อาสาปศุสัตว์อาสาสมัครสาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ในพื้นที่หรือสายด่วนกรมปศุสัตว์ก็ได้ค่ะเอากระดาษมาจดเลยทีเดียวเบอร์02-225-6888อีกรอบนะเบอร์สายด่วนกรมปศุสัตว์0632256888
888ค่ะหรือถ้าท่านใดสะดวกแจ้งมาทางแอปพลิเคชันก็ได้แอปพลิเคชัน DLD 4.0 แจ้งการเกิดโรคระบาดนะก็ช่วยกันไปค่ะท่านใดที่สะดวกก็ช่วยกันนะทีนี้เรื่องยาต้านจุลชีพนะเดี๋ยวอยากคุยแหละแต่เดี๋ยวขออีกเรื่องนึงได้ไหมโอ้โหเราจะพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมานะยังเตรียมไว้อีกตั้งหลายเรื่องแน่งั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดียวค่ะเอาละค่ะแล้วพักกันแล้วเราเรียกกลับมาคุยกันต่อเลยนะเรื่องเยอะมากเลยนะเรื่องนี้สำคัญพอดีมันแทรกมาเดี๋ยวขอคุยก่อนนะพอดีกรมเขาฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์เดี๋ยวดีกว่ากรมปศุสัตว์วางมาตรการเข้มงวดป้องกันโรคอะฮิวาแอฟริกาในสุกรสามารถตรวจยึดไส้กรอกปนเปื้อนสารพันธุกรรมของเชื้อจากนักท่องเที่ยวชาวจีนและเร่งซ้อมแผนรับมือหากพบสุกรป่วยตายผิดปกติแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนแม้ไม่ติดต่อสู่คนแต่ก่อความเสียหายร้ายแรงต่อเศรษฐกิจนี่เขาพาดหัวมาอย่างนี้เลยนะดิฉันก็เลยเนี่ยมาดีเมื่อวันจันทร์เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะแถลงข่าวเลยนะก็ท่านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตค่ะท่านเปิดเผยว่าท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติของกรมปศุสัตว์ถึงผลการตรวจยืนยันนะในห้องแลบนะคะเป็นผลจากห้องแลบ ขออภัยค่ะผลจากห้องแลบพบการปนเปื้อนสารพันธุกรรมของเชื้อโรคอะฮิวาแอฟริกาในสุกรในผลิตภัณฑ์ไส้กรอกค่ะพบที่ไหนที่ด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะตรวจยึดน้ำหนักได้ตรวจยึดได้นะน้ำหนักประมาณ800 กรัมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่มันมีเชื้อไงตรวจได้จากนักท่องเที่ยวนะที่เดินทางมาจากเมืองเฉินตูสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะเข้ามาด้วยสายการบินเสฉวนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่3U8287นะพอตรวจพบแล้วเนี่ยนะเราก็ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการตามมาตรการตรวจเข้มที่แบบที่เราตรวจสอบเข้มงวดในสินค้าและนักท่องเที่ยวที่มาจากกลุ่มประเทศเสี่ยงคืออธิบายนิดหนึ่งคือตอนนี้มันมีโรคอะฮิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ยระบาดในกลุ่มไม่กี่ประเทศเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีประเทศไหนบ้างแต่คำว่าตรงเนี้ยมาตรการตรวจสอบที่เข้มงวดในสินค้าและนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงที่พบของการระบาดของโรคเนี่ยเป็นการควบคุมป้องกันไม่ให้ระบาดภายในประเทศคือถ้ามีนักท่องเที่ยวหรือมีคนหรือสินค้าต่างๆที่ส่งมาจากประเทศเสี่ยงประเทศที่เป็นพบการระบาดเนี่ยเราจะตรวจเข้มมากและบังเอิญเที่ยวนี้เจออยู่ในไส้กรอกและส่งตรวจมีเชื้อด้วยนะคะคืออันนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวอธิบายเพิ่มว่าสำหรับการตรวจพบการปนเปื้อนของสารพันธุกรรมเชื้ออะฮิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ยนะก็ในผลิตภัณฑ์จากสุกรที่นักท่องเที่ยวนำติดตัวมาคือเขานำเข้ามาเหมือนประมาณเข้ามากินน่ะแต่เขานำติดตัวเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาทำไมแต่น่าจะกินนั่นแหละแค่800 กรัมนะเอาเข้ามาในไทยนะเป็นประเทศที่3ในเอเชียต่อจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่สามารถตรวจพบภัยนี้ได้นะแล้วเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมของเรากรมปศุสัตว์ก็ได้จัดการซ้อมแผนเลยนะพอตรวจแล้วนี่เราต้องซ้อมแผนกันแล้วรับมือโรคอะฮิวาแอฟริกาในสุกรตามแผนที่ได้จัดทำขึ้นนะให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตั้งแต่ระดับอำเภอจนถึงปศุสัตว์เขตเลยปศุสัตว์อำเภอจนถึงปศุสัตว์เขตเลยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนรวมทั้งเอกชนได้สนับสนุนให้แบบเราคือจริงๆเราทำอะไรคนเดียวลำบากนะเราก็ต้องมีภาคเอกชนภาครัฐร่วมกันนะในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นการพอเราเข้มงวดมากเนี่ยเพื่อการชะลอการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากสุกรในกลุ่มประเทศกลุ่มที่เสี่ยงนะเราก็พยายามที่จะแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมของห้องปฏิบัติการด้วยมีการตรวจวินิจฉัยที่รวดเร็วถูกต้องนะ
การตรวจเข้มงวดตรวจสอบสัมภาระของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะหากลักลอบเข้ามาเนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตรวจว่าเราจะเจออะไรบ้างนะนอกจากนี้ก็กำหนดอะไรต่างๆไว้ป้องกันมากมายเลยเพราะว่าจะไม่ต้องการให้มีอะไรเข้ามาในเรานะเข้ามาแล้วมันคุมลำบากค่ะองค์การสุขภาพสัตว์โลกเนี่ยก็รายงานว่าพบเชื้อเนี้ยในประเทศต่างๆทั่วโลกกับ16ประเทศอยู่ในทวีปยุโรป11ประเทศแอฟริกาอีก4ประเทศนะคะล่าสุดพบในเอเชียก็คือประเทศจีนนี่แหละใช่ไหมแล้วมีการอย่างเงี้ยเราตรวจเข้มมาเราก็ต้องดำเนินการนะหลายๆท่านถ้าพบเห็นอะไรผิดแปลกอะไรเงี้ยแจ้งสายด่วนเลยค่ะ063-225-6888หรือทางแอปพลิเคชัน DLD 4.0 นั่นเองค่ะนะเราช่วยกันเราจะได้ไม่ต้องมีโรคนี้เข้ามาระบาดในประเทศไทยนะเราต้องช่วยกันคุมเข้มนะคะหลายๆท่านก็ช่วยกันนะเราต้องได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนหลายฝ่ายนั่นแหละโอ้โหจะคุยเรื่องยาต้านจุลชีพที่ติดไว้สักหน่อยนะมันจะหมดเวลาแล้วสิเอางี้ขออภัยขอติดไปช่วงเอาไปสัปดาห์หน้าแล้วกันเนาะยาต้านจุลชีพนะคะว่าเราค้นพบมาเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่20มีส่วนสำคัญยังไงในการดำรงชีวิตในการรักษาชีวิตช่วยยืดอายุให้อะไรได้ยังไงแล้วก็มันเป็นภัยคุกคามต่อพวกเรายังไงขออภัยจริงๆขอเป็นสัปดาห์หน้านะวันนี้เวลาใกล้หมดแล้วค่ะพบกันวันและเวลาและสถานีเดียวกันนี้ค่ะมีปัญหาอะไรพบสัตว์ป่วยตายอาการผิดปกตินะแจ้งเลยปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์เขตปศุสัตว์ทุกๆหน่วยงานนะหรือว่าถ้าอยากจะเขียนจดหมายมาพูดคุยกันสอบถามข้อมูลอยากได้อะไรจากหน้าซองถึงดิฉันค่ะพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะเบอร์โทรศัพท์เบอร์ของกลุ่มเผยแพร่นะ026534494ค่ะ Facebook ก็รายการปศุสัตว์พัฒนา YouTube ก็รายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนาค่ะยังไงรักษาสุขภาพให้ดีค่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะที่ติดไว้สัปดาห์หน้าได้คุยแน่นอนเลยวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ